สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแหม่มมาชวนเด็กๆเรียนแบบเสียงสัตว์กันนะคะ ไปกันไปเรียนแบบเสียงสัตว์กันเถอะ เย้ ตอนนี้ครูแหม่มเป็นอะไรคะ แมวเหมียวเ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 มียวออกเสียงช่วยครูหน่อยนะคะเมียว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 ทำท่าแมวด้วยเมียวเมียวกระต่ายกระต่ายกระต่ายเรียกกระต่ายหน่อยสิคะกระต่าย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 ไม่เคยได้ยินเสียงกระต่ายเราก็มาเรียกกระต่ายกันนะคะกระต่าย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 คุณแหม่มเป็นหมาแล้วค่ะหมาฮ่องฮ่องหมาฮ่องฮ่องหมาฮ่องฮ่องวิเมียวเมียวกินแตงโมอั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 มเมียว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 อัมอัมอัมกวางมีผีเสื้อด้วยมีผีเสื้ออยู่ข้างบนผีเสื้อจับผีเสื้อกันค่ะจับหมูอูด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 หมาฮ่องฮ่องมาอีกแล้วหมาฮ่องฮ่องหมาฮ่องฮ่องหมาฮ่องฮ่องหมาฮ่องMua amo mo mua mo หน้ากากแมว cat woman เมียวเมียว cat woman เมียวเมียวครูเป็นหมีแล้วหมีตัวใหญ่ว้าวปากจูกันเถอะปากจูอุ๊ยอยู่ก้นช้างแปลนช้างแปลนช้างแปลนแล้วพบกันใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะบ๊ายบาย